พื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC แล้วก็ผู้ติดตามรวมทั้งท่านที่เข้ามารับชมเกี่ยวกับช่องธนกิจทรัพย์รุ่งเรืองครับมาดูครับรถไถตัวแรง240ครับแรงได้ใจจริงๆรถไถเป็นรอเป็นสวยครับงานทีมงานเสียภพงานจากเจ้าทีมวันนี้เดินทางมาที่จังหวัดชลบุรีครับแรงครับแรงครับของแรงงานก็กำลังขึ้นไปรับดินข้างบนครับจะได้ปัดลงมาเดี๋ยวมาดูรถรอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับช่องธนกิจทรัพย์รุ่งเรืองทันครับ
ากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับช่องธนกิจทรัพย์รุ่งเรืองสวัสดีครับ